สวัสดีครับคลิปนี้เอาไอเดียการเปลี่ยนยางที่ปัดน้ำฝนอย่างง่ายๆเลยทำเองได้ทุกท่านนะครับทุกคนทำเองที่บ้านได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเป็นไอเดียสำหรับผมเองที่ผมซื้อยางมาเปลี่ยนสำหรับก้านแท้นะครับผมไม่อยากเปลี่ยนทั้งก้านเนื่องจากว่าราคาแพงกว่าซื้อยางอย่างเดียวตรงรุ่นมาเปลี่ยนก็ได้นะครับลองค้นหาตามร้านค้าออนไลน์ดูก่อนว่ารถของคุณใช้สเปคยางเท่าไหร่จะมีฝั่งยาวและฝั่งสั้นนะครับอย่างของผมเนี่ยวัดเรียบร้อยแล้วเป็น26นิ้วแล้วก็16นิ้วนะครับตามนี้เลยผมก็เช็คตามร้านค้าออนไลน์ซึ่งมีตรงรุ่นรถอยู่แล้วนะคุณสามารถค้นหาได้นะครับผมก็สั่งรุ่นนี้เลยเป็นยางแท้ร้านเขาเบิกมาจากศูนย์มาขายนะครับราคาประมาณ155 บาทวิธีถอดก้านใบปัดน้ำฝนนะครับงัดสลักตัวนี้ขึ้นแบบนี้แล้วก็ดันตัวก้านลงนะครับพึบแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาเลยครับวิธีการถอดยางเดิมออกจากก้านใบปัดน้ำฝนนะครับก็ง่ายๆให้คุณสังเกตตัวหัวตรงนี้นะครับหัวก็คือส่วนที่มันไม่ได้มีร่องตรงนี้นะปกติมันจะมีร่องที่สลักตรงนี้ล็อกอยู่นะครับมันจะเป็นร่องล่างสำหรับตัวเหล็กนะครับร่องบนสำหรับเคลื่อนไหวตรงนี้ได้นะตอนนี้มันถูกล็อกอยู่ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ให้คุณดึงย้อนกลับมาฝั่งนี้ฝั่งถอยหลังนะครับคุณดึงย้อนกลับแรงๆนิดนึงเนี่ยครับสังเกตดูตรงนี้มันจะมีรูที่ให้สลักลงนะครับสลักตรงนี้จะล็อกอยู่นะคุณดึงแล้วก็ดึงทั้งหมดออกมาดึงทั้งหมดเลยครับดึงทั้งหมดออกมาแล้วก็ใส่ก้านเหล็กจากตัวเก่าให้ตัวใหม่นะครับก้านตรงนี้นะสำหรับตัวนี้ลองดูฝั่งทางนี้นะครับตรงเนี้ยที่มันเป็นเงี้ยงตรงเนี้ยจะเอาไว้ล็อกไม่ให้ตัวก้านนะครับที่เป็นยางเนี่ยมันเลื่อนซ้ายขวานะส่วนช่องล่างตรงเนี้ยให้คุณส่องดีๆนะครับส่องในร่องล่างตรงนี้นะร่องตรงนี้มันจะมีบากอยู่สังเกตดีๆครับข้างในเห็นไหมครับตัวเล็กๆที่ผมเล็บผมอยู่เนี่ยมันจะมีบากอยู่มันจะเข้ากับบากตรงนี้พอดีเลยนะครับให้คุณประกอบให้เสร็จสับเลยเนี่ยครับใส่เข้าไปตั้งแต่แรกเลยใส่เหล็กเข้าไปในตัวยางใหม่นะครับสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็เหมือนกันเขาจะมีบากอยู่นะบากก็จะลงล็อกกับบากของเหล็กพอดีตรงนี้นะครับใส่เข้าไปตั้งแต่แรกแบบนี้เลยเนี่ยผมใส่แล้วนะครับเรียบร้อยพร้อมสุดเลยนะครับใส่เหล็กเข้าไปตั้งแต่แรกแบบนี้ง่ายดีวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ช่างเขาใช้กันนะครับสังเกตดูทุกอย่างลงตัวครับพร้อมสอดนะครับแล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้นี่นะครับตัวก้านนะสำหรับตัวก้านนะครับพอพร้อมแล้วคุณก็เสียบเข้าไปเลยตั้งแต่แรกเลยครับเสียบฝั่งที่ไม่ได้มีบากนะครับฝั่งนี้จะเป็นล้นๆนะฝั่งนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยแบบนี้สังเกตดูตัวสลักเขาจะล็อกบนเหล็กนะครับร่องที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับตรงนี้ก็สอดไปเรื่อยๆมันจะสอดง่ายขึ้นนะครับวิธีนี้จะง่ายกว่าสอดไปเรื่อยๆครับเราจะสามารถสอดได้นะครับไปเรื่อยๆเลยจนสุดเลยนะครับไปอีกสุดเลยครับจนสุดท้ายครับมันจะเข้าร่องพอดีแบบนี้นะครับแล้วเรามาดูตรงนี้ฝั่งทางนี้สังเกตดูตรงร่องบนนะครับตรงเนี้ยเห็นไหมครับมันจะมีนูนขึ้นมามันจะลงล็อกพอดีตัวสลักจะเลื่อนมาแล้วลงล็อกตรงนี้พอดีนะครับลองดูนะปึ๊บนี่นะครับมันจะล็อกพอดีทุกอย่างล็อกลงตัวที่นี่หมดเนี่ยครับฝั่งทางนี้ก็ล็อกด้วยนะครับตัวสลักจะล็อกที่เป็นสลักของก้านจะล็อกกับยางพอดีที่ร่องบนแล้วสลักของตัวเหล็กก็ยึดเหล็กอยู่ด้วยเรียบร้อยทุกอย่างลงตัวครับหลังจากเปลี่ยนเป็นยางแท้มานะครับผมสั่งซื้อออนไลน์แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นยางเบิกศูนย์มานะครับจากศูนย์มิตซูบิชิก็สุดยอดเลยครับชัดเจนสวยมากนะครับใหม่กิ๊กใสเลยเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับก็ใสมากๆก็สมกับว่าเป็นยางใหม่แน่นอนนะครับคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะซื้อใหม่ทั้งก้านหรือซื้อยางมาเปลี่ยนนะครับไอทีปัญญาบ้านก็เอาข้อมูลมาแชร์ไว้ให้เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเองก็ลองดูคลิปนี้เปลี่ยนเป็นเลยแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ในคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ